วัสดีครับธันวากำลังจะไปไหนครับธันวากันลันจะไปแหลมหินไปทำอะไรคะไปนั่งเรือเล็กๆไปนั่งเรือเล็กๆไปไหนกันไปกินซีฟู้ดที่กลางทะเลกลางทะเลเลือกทานอะไรบ้างธันวาตั้งใจจะกินอะไรปลากระพงทอดน้ำปลาแค่นั้นเหรอใช่หอยกินไหมไม่กินปูกินไหมไม่กินกุ้งกินไหมไม่กินอุ้ยงั้นไม่ต้องกินเลยไม่โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันนะร้านบางหมุดซีฟู้ดเย้เราออกเรือกันแล้วจ้าวันนี้เรามาทานที่ร้านบางหมุดซีฟู้ดกันหมดไหมเอาไหมเอาไหมกี่ตัวบ้านอันใหญ่ปลากระพงครับ2มาครับในปลากระ4 ตัวมาในปลากระพง4 ตัวค่ะมาครับในปลากระพงครับปลากระพงเหรออบคืออะไรอ่ะอ๋อที่มันพองตัวใช่ไหมถ้าไม่เอามือโดนมันไม่เป็นไรค่ะลูกอุ้ยมีสีเหลืองด้วยเห็นไหมสวยนะตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยมันน่าจะอยู่มานานแล้วนะ เ
ใครกินน้อยที่สุด ใช่ว่า ว้ายอาหารอร่อยไหม อร่อยจัง แล้วลูกกินอะไรไปบ้าง ปลากระพุ้งจะมา อย่างเดียว เ